วัสดีค่ะวันนี้พาไปเรียนรู้คำศัพท์สถานที่ในภาษาฝรั่งเศสที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะไปโรงเรียนไปห้างหรือไปเที่ยวทะเลรู้คำศัพท์ไว้ได้ใช้แน่นอนในคลิปนี้รวมคำอ่านคำแปลและประโยคตัวอย่างให้นำไปใช้ได้เลยเข้าใจง่ายเหมาะกับคนที่อยากเก่งภาษาฝรั่งเศสแบบไม่เครียด L'école, โรงเรียน l'université, มหาวิทยาลัย la maison, บ้าน l'hôpital, โรงพยาบาล la banque, ธนาคาร le supermarché, ซูเปอร์มาร์เก็ต le marché, ตลาด la gare, สถานีรถไฟ l'aéroport, สนามบิน l'hôtel, โรงแรม le restaurant, ร้านอาหาร le café, ร้านกาแฟ le cinéma, โรงหนัง le parc, สวนสาธารณะ la bibliothèque, ห้องสมุด le musée, พิพิธภัณฑ์ l'église, โบสถ์ la plage, ชายหาด la montagne, ภูเขา la mer, ทะเล ประโยคตัวอย่างคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสหมวดสถานที่ Je vais à l'école tous les matins parce que j'aime apprendre de nouvelles choses avec mes amis. ฉันไปโรงเรียนทุกเช้าเพราะชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับเพื่อน Mon frère étudie à l'université de Paris où il prépare un diplôme en droit depuis 2 ans. พี่ชายของฉันเรียนที่มหาวิทยาลัยปารีสีซึ่งเขาเรียนปริญญาด้านกฎหมายมา2 ปีแล้ว Notre maison est grande et confortable, avec un joli jardin où nous aimons passer du temps le week-end. บ้านของพวกเรากว้างขวางและน่าอยู่มีสวนสวยที่เราชอบใช้เวลาอยู่ด้วยกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ Ma tante travaille à l'hôpital comme médecin et elle aide les patients tous les jours avec beaucoup de patience. ป้าของฉันทำงานที่โรงพยาบาลเป็นหมอและเธอช่วยผู้ป่วยทุกวันด้วยความอดทนอย่างมาก Je vais à la banque chaque lundi pour déposer de l'argent et vérifier mon compte. ฉันไปธนาคารทุกวันจันทร์เพื่อฝากเงินและตรวจสอบบัญชี Le supermarché près de chez moi est ouvert jusqu'à 22 heures, ce qui est très pratique. ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านฉันเปิดถึง4 ทุ่มซึ่งสะดวกมาก Le marché local est animé le samedi matin, avec de nombreux produits frais. ตลาดท้องถิ่นคึกคักในเช้าวันเสาร์มีสินค้าสดหลากหลายและพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นมิตร Nous allons à la gare très tôt le matin pour prendre le train qui va à Marseille. พวกเราไปสถานีรถไฟแต่เช้าเพื่อนั่งรถไฟไปมาแซร์ L'aéroport international est moderne et bien organisé, avec de nombreux vols chaque jour. สนามบินนานาชาติแห่งนี้ทันสมัยและจัดการดีมีเที่ยวบินหลายเที่ยวในแต่ละวัน Nous restons à l'hôtel pendant les vacances parce qu'il est confortable et bien situé près de la mer. เราพักที่โรงแรมช่วงวันหยุดเพราะที่นี่สะดวกสบายและอยู่ใกล้ทะเล Le restaurant où on mange ce soir est très populaire pour ses plats français traditionnels.
ร้านอาหารที่เราจะไปกินเย็นนี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารฝรั่งเศสแบบดั้งเดิมมาก Chaque matin, je prends un café au coin de la rue pour bien commencer la journée. ทุกเช้าฉันซื้อกาแฟที่หัวมุมถนนเพื่อเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใส Le cinéma du centre-ville propose de nouveaux films chaque semaine à voir en famille. โรงหนังในเมืองมีภาพยนตร์ใหม่ทุกสัปดาห์ให้ดูพร้อมกันทั้งครอบครัว Le parc près de l'école est parfait pour faire du sport ou pique-niquer avec des amis. สวนสาธารณะใกล้โรงเรียนเหมาะสำหรับเล่นกีฬาและปิกนิกกับเพื่อน La bibliothèque municipale a une grande collection de livres pour tous les âges. ห้องสมุดเทศบาลมีหนังสือหลากหลายสำหรับทุกวัย Le musée d'histoire est fascinant, avec des expositions sur la culture ancienne et moderne. พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์น่าสนใจมากมีนิทรรศการเกี่ยวกับวัฒนธรรมทั้งเก่าและใหม่ L'église au centre du village est un lieu paisible où les habitants viennent prier chaque dimanche. โบสถ์กลางหมู่บ้านเป็นสถานที่เงียบสงบที่ชาวบ้านมาสวดภาวนาทุกวันอาทิตย์ On passe souvent l'été à la plage pour nager, bronzer et se détendre en famille. พวกเรามักใช้เวลาช่วงฤดูร้อนที่ชายหาดว่ายน้ำอาบแดดและพักผ่อนกับครอบครัว Chaque automne, on fait de la randonnée dans la montagne pour admirer les couleurs de la nature. ทุกฤดูใบไม้เราจะไปเดินป่าบนภูเขาเพื่อชมสีสันของธรรมชาติ Pendant les vacances, on aime se promener le long de la mer et écouter le bruit des vagues. ในช่วงวันหยุดเราชอบเดินเล่นริมทะเลและฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง จบกันไปแล้วกับคำศัพท์สถานที่ในภาษาฝรั่งเศสพร้อมประโยคที่ใช้จริงได้ทุกวันถ้าอยากเรียนภาษาฝรั่งเศสให้สนุกขึ้นอย่ามองข้ามพื้นฐานง่ายๆอย่างคำศัพท์เหล่านี้จำได้ฟังออกใช้ได้จริงคือกุญแจสำคัญในการสื่อสารฝากกดไลค์แชร์หรือย้อนดูคลิปคำศัพท์อื่นๆได้เลยมีหลายหมวดให้เลือกฝึกครับแน่แล้วเจอกันในคลิปหน้ากับคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสหมวดใหม่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไปมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสอีกเพียบ